ปีนี้เราอยากจะมาพูดถึงโกหรือเป้าหมายของแต่ละคนกล้ามใหญ่ๆเหมือนพี่สนน่ะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่มีเคล็ดลับก็สำหรับผมนะครับ เฮ้ยหลอกเลย ซีนของพี่เมื่อกี้มันยังแบบเอ้ยพี่แบร์เบอร์เลยโอ้เดี๋ยวตั้งใจจะได้ขัด That's a really good score กลับไปคุยที่บ้านนะครับ ปีนี้ 2026 แล้ว2026 แล้วใช่พวกเราชาวเบียร์ข่าวก็ผ่านข้ามปีมาด้วยกันกับแฟนๆหรือคนดูทุกคน แต่ว่าปีนี้มันพิเศษหน่อยตรงที่เรามีสมาชิกใหม่เด็กใหม่ทั้งนั้นมาเริ่มน้องชายคนแรกน้องสมยุค นี่ครับพี่ ครับคนต่อไปคือน้องปีเตอร์น้องคิวพียูโรเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าบ้านเดินครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมา wrap up กันว่าทั้งปีที่ผ่านมาของปีก่อนคือ 2025 เนี่ยเราผ่านอะไรกันมาบ้างแต่ว่าปีนี้เราอยากจะมาพูดถึงโกหรือเป้าหมายของแต่ละคนในปี 2026 ว่าเป้าหมายของแต่ละคนคืออะไรเอาฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งโน้น เปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย เปิดก่อนเลย Bible ผมก็เป้าหมายก็ง่ายๆก็คงเหมือนเป้าหมายหลายๆคนน่ะก็อยากจะรวยครับผมทำงานมีแพชชั่นมีเงินรวย2026 เราทำได้ A few moments later ปีหน้าก็มีหลายอย่างแต่หลักๆก็คือแบบก็อยากทำในสิ่งที่เราแบบว่าเซตเป็นโกไว้อะคือแบบมันมีโกหลายโก เฮ้ยพี่พูดเยอะเกินจะไม่ให้ผมเท่บ้างเลยเหรอพูดคนเดียวเลยอะ โอ้บัมแล้วยูจะช็อตพี่ทำไมยูจะกันซีนไอทำไม ลิลลี่ยูจะบังพี่ทำไม We'll never know ยังไงยูก็ไม่มีทางเท่หรอก หลังนี่น่ะคุณแม่คุณเนาพี่รู้ได้ไงว่าผมไม่เท่ ผมไปช็อตพี่ตรงไหน ก็ผมช็อตตรงนี้ไงโอ้โหไหนเนี่ยผมแห้งเสียไปหมดแล้วเนี่ยย้อมสีผมบ่อยใช่ไหม ครับพี่ จะมาแบบ ผมสวยสัมผัสเมื่อกี้ มันคืออะไรกันนะ ทำไมชิงนุ่มเดินยิ่งนัก เพราะหนูมีฟาเกอร์บอลบูสเตอร์เพล็กโกแฮร์แชมพูทรีทเมนต์และนิวเทรียน เฮ้ย เพิ่มและกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผม เฮ้ย มีก่ ป อน กป้องผมจากรังสี UV และความร้อนจากการหนีบไดลอน เสริมความแข็งแรงของผมลดการแตกหัก ใช้ทุกวันแทนครีมนวดได้เลย นวัตกรรม Avira Nano Technology อนุสิทธิบัตรเฉพาะฟาเกอร์ที่อยู่ในรูปแบบอนุภาคนาโนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการซึมลึกเติมความชุ่มชื้นฟื้นฟูผมแห้งเสียจากความร้อน คืนความเงางามภายใน 1 นาที จัดเป็นช็อตไอ้เฟี้ยวเฮ้ยนี่มันกลิ่นอะไรวะเนี่ย แค่1 นาทีได้ขนาดนี้เลยเหรอสุดยอด ชายถึงงาม เกินไปแล้วแบบนี้ ไอ้นุ่มโอ้กะถ่ายทั้งเทปเลยไง ไม่แบ่งคนอื่นเลย โอ้เขานั่งกันเต็มนี่กองนี่โอ้โหนั่งลง ครับพี่ เ
เป็นบางเฟรม ไม่น่าลงไม่เข้าเลย นั่งอยู่นี่ร้อนเลย JPP ผมเหรอเป้าหมายของผมในปีหน้าครับ เอาอันนี้จริงจังหรือว่าจริงจังเลยจริงจัง ครับผมว่าเราไม่ได้เอาจริงจัง มันก็มีโปรเจกต์ที่รับไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วหลายๆอันที่อยากทำใช่ครับ หนังกับโปรซึ่งเป้าหมายในปีหน้าอย่างแรกเลยคืออยากรู้ชื่อหนังก่อนใช่เพราะตอนนี้ยังไม่รู้แล้วก็ก็จะมีหนังอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีละครเรื่องหนึ่งครับแล้วก็มีซีรีส์กับไบเบิลอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนั้นเรารู้ชื่อแล้ว 8 hours 8 hours ใช่ครับอ๋อละครแรงเงาครับใช่ครับก็จะทำให้เต็มที่ให้ดีกว่าการแสดงของเราในปีที่ผ่านๆมา ยาวโบ ปีเตอร์ครับปีเตอร์ เป้าหมายก็น่าจะพัฒนาตัวเองasนักแสดงให้เก่งขึ้นไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีโปรเจกต์อะไรบ้าง แต่ว่าอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยากตัวใหญ่มากขึ้นรู้สึกว่าตัวเองเล็กอยู่ตอนนี้อยากใหญ่ขึ้น ใช่อยากแบบ เดี๋ยวพี่ขอพูดเอ อยาง กกล้ามใหญ่ๆเหมือนพี่สนน่ะทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวพี่มีเคล็ดลับ ขายของขึ้นมาแล้วพี่ก่อน สักพักไอ้ปีเตอร์ถึงเอ็กกี้ โกของผมปีนี้ก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆมากขึ้น ที่แบบว่าไม่เคยได้ลอง อยากจะได้ใช้ชีวิตมากขึ้นได้เห็นโลกภายนอกมากขึ้น แล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพมากขึ้นอันนี้ผมรู้สึกว่าปีนี้ทำได้ไม่ค่อยดีปีที่แล้วทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปีนี้ก็อยากลองให้มันดีขึ้นครับผม ส่วนของผมนะครับก็มาเข้าบิลคาวปีแรกเนาะก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรียนรู้งานนะครับแล้วก็คือมีประสบการณ์ไปร่วมกับน้องๆทุกคนกับทางค่ายนะครับก็อยากจะเก็บเกี่ยวมัน ส่วนในเรื่องธุรกิจนะฮะก็อยากจะสเกลเอกี้โปรตีนไข่ขาวนะครับก็อยากสเกลให้ขายได้ดีขึ้นธุรกิจให้แบบเติบโตนะครับก็เรียนรู้ไม่พี่พูดถึงเรื่องธุรกิจไงที่อยากเติบโตพี่คือเติบโตให้ธุรกิจเติบโตขึ้นไป ตะกร้าอยู่ตรงนี้ ตะกร้าอยู่ตรงนี้ตะกร้า กดตะกร้า ก็สำหรับผมนะครับ บอก ซีนผมพี่ เมื่อกี้มันยังแบบพี่แบร์เลย ผมอยากมีความสุขมากกว่านี้ ผมอยาก พอแล้วมั้ง ผมอยากปีนเขา อยากเดินตั้งแคมป์บนเขา เขาไหน อยากเป็นนักแบดทีมชาติ ทางเก่ง อันนี้จริงปะเนี่ย อันนี้จริงหรือว่า อันนี้จริงปะเนี่ย จริงจ้องเล่นแหละเรื่องจริง อยากเก่ง อยากเป็นนักแบดทีมชาติ แต่โดนโกงอยู่ อันนี้ก็ไม่เอาไม่เป็นไรครับ แต่ชีพมันเยอะช่วงนี้ต้องระมัดระวัง ใช่ คิดดีปรารถนาดีชีวิตเราจะได้สดใสขึ้นปีนี้ 2026 ขอให้ตลกไม่ฝืน ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ 2026 ก็มี งั้นผ่านไปเลยไหม สักนิดนึงไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่มีอะไรมากครับก็เหมือน เจ๊ว่าไงเจ๊ เส้นทางดีเจไม่ก็มีแบบหลายอะไรหลายอย่างให้ทำก็ไม่ได้หวังคือทุกอย่างมันทุกคนทำอะไรอยากให้มันประสบความสำเร็จหมดแหละแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าหรือว่าไม่สำเร็จหรือเปล่าแต่ว่าอยากให้ระหว่างทางเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้สิ่งที่เราพลาดไปสิ่งที่เราได้รับมันมาให้เป็นประสบการณ์ในการใช้ชีวิตแล้วก็ขอให้มีความสุขการใช้ชีวิตในทุกๆวันก็พอแล้วครับ จบรอไม่มีอะไรก็ทำดี ของผมก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก เล่นไปแล้วขาบ้าแล้ว ก็จริงๆผมอะตั้งเป้าไว้สักพักแล้วคืออยากกลับไปเล่นบาสแล้วดังได้ เฮ้ยเหรอ ใช่ เพราะว่ามันแบบชอบเล่นมันแต่เด็ก แล้วก็อยากใช่พี่เห็นเขาดังแล้วโอ้เท่จังอยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปีนี้น่าจะต้องแป้นลงมา ความคิดดีเลยเริ่มตอนนี้เลย แล้วพี่ไม่ไปหาหมอศัลยกรรมพี่ ฮะทำไม ดังได้ ไม่ใช่ดังจัง มึงกลับมานั่งนี่ ขอข้ามไปปี2027เลยนะปี2026เลยแล้วว่า ขนาดเมื่อกี้พี่บัมบอกว่าจะไม่ฝึก ขอให้ตลกไม่ฝืน มีอะไรอีกบ้างที่แบบว่าแบบหวังในปีหน้าแบบเรื่องงานเรื่องสุขภาพเลยปีนี้หวังในปีนี้ ก็ถ้าหวังจริงๆก็
อยากให้ตัวเองแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวันไม่ต้องแบบเจอเรื่องแย่ๆอะไรอย่างนี้ ครับปีนี้อยากเจอธรรมชาติมากขึ้นครับ อยากไปอยู่ในป่า เฮ้ย แล้ว เดิน ก็ ตามกูเลย ใช่แล้วก็ไปตั้งแคมป์ตั้งอะไร แล้วก็อยากจะได้กลับมาเป็นตัวเองนะครับ ปีหน้าหวังว่าจะได้เจอตัวเองมากขึ้น ตอนนี้ แล้วก็ ไม่เป็นตัวเองเหรอ แล้วปีนี้เป็นใคร รู้สึกว่าปีนี้ยังไม่เป็นปีหน้ากลับมาเจอใจตัวเอง ได้เรียนรู้ตัวเอง ใช่ Self love คอนเนคกับธรรมชาติ ดีนะเป็นการได้แบบ ใช่ปีนี้ ปีนี้ จะช่วยเป็นสายเขียวมากขึ้น เฮ้ย ไม่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย สายธรรมชาติ เขียวด้วย อยู่ในป่าอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้ สายน้ำให้มันซึมซับผ่านร่างกายไปเรื่อยๆใช่ สุดยอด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  ผมอยากเปิดร้านไก่ทอด เพื่อเป็น เฮ้ยดีเว้ย แบบคิดการใหญ่เลยแบบว่าแบบทำเป็นแบบเหมือนพวกแบบร้านเชนร้านอาหารใหญ่ๆอย่างเงี้ย ร้านไก่ทอด คิด ไก่ สูต ทอด ร แบบเหมือนแบบไก่ทอดแบบสไตล์แบบไทยหรือสไตล์แบบสากล คือที่คิดไอเดียตอนนั้นมันฟุ้งมากคือแบบคิดอยู่ว่าแบบจะเป็นแบบฟิวชั่นอเมริกันไทยอะไรอย่าง อ๋อ เงี้ย แล้วรับแบบว่ารับส่งไหม เอาจริงจังเลยเหรอคือยังไม่ได้คิดตอนนี้คือแบบคิดสูตรก่อนมันคิดสูตรความคิดมันเป็นไอเดียเฉย แต่ถ้ามีแล้วอ่ะพร้อมแบบส่งมาได้นะ เนี่ยมีพี่ๆให้กำลังใจผมก็อุ่นใจแล้วใช่ก็พยายามจะแบบทำให้ทันภายในปีหน้า เฮ้ยรวยแล้วพี่ใหม่สู้นะวนพี่ใหม่ 26 ใช่ไหมก็จริงเนี่ยอยากจะใช้โอกาสที่มันเข้ามาอะไรใหม่ๆแปลกๆที่เราแบบไม่ได้คาดหวังไว้ให้มันดีที่สุดจริงๆมันมีโปรเจกต์หลายๆอย่างที่เราก็แบบเฮ้ยมันป๊อปอัพขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นแต่โอเคมันก็ยังมีเป้าหมายหลักที่อยากทำอยู่ก็คือเรื่องดนตรีคือมันคงจะเป็นถึงช่วงเวลาที่แบบจะเลทแล้วถ้าไม่ทำเรื่องดนตรีจริงๆเดี๋ยวนอนตายตามไม่หลับอย่างเงี้ย เปิดค่ายวะ ไม่ค่ายเดี๋ยวว่ากัน แต่ว่าเรื่องของการทำงานเพลงที่ดีแล้วก็สื่อสารกับคนที่ฟังอะไรเงี้ยได้เพลงที่ดีที่เป็นตัวเราแล้วก็คนฟังชอบอะไรเงี้ยด้วยในตอนเริ่มนะ2026และที่สำคัญก็คือก็อยากให้คนดูมีความสุขแฮปปี้กับหลายๆงานเพราะจริงๆมันมีงานโปรเจกต์หลายๆอันจริงๆที่เราแบบออกนอกคอมฟอร์ตโซนตลอดแต่เป็นงานที่ไม่ได้คิดว่าจะได้ทำอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรซับซ้อนประมาณนี้ครับ แล้วก็ 2026 ครับก็ผมก็อายุ 30 ปีแล้วเป็นวัยกลางคนแล้วผมอยากเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักแล้วก็สดใสแบบนี้ตลอดทั้งปี 2026 ครับแล้วก็ตีแบดเก่งขึ้นครับ เฮ้ยไอ้ ที่ 2026 นะครับก็ผมมีเป้าหมายอยู่ 2 หลักใหญ่ๆ ก็คือ 1 เลยเนี่ยผมอยากติดคณะที่ผมจะเข้ามหาลัยอันนี้อย่างแรกเลย อยากเข้าคณะอะไรอ่ะ ผมอยากเข้า หมูกรอบนี่ค่ะ น้ำหมูกรอบ อ๋อ น้ำหมูกรอบ แล้วก็อยากกินอันนั้นก็อยากกิน 2026 ไม่ฝืนนะไม่เอา อันนี้ถูกมุกเลย2006 เราเปลี่ยนเป็นปลาเค็ม เป็นคณะที่ผมอยากเรียนนะครับผมแต่อย่างที่สองเนี่ยคือ ผมอยากมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนในค่ายจริงๆอะใช่เพราะรู้สึกว่า1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีพี่ๆคนใหม่เข้ามาด้วยแล้วคือผมก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมทำงานเลย เขาตอบยังว่าเขาคณะอะไร ไม่บอกครับผม เราทำได้ มีหลายคณะครับ มันเป็นเคลสมันเป็น ศิลปศาสตร์จากฮอกวอตส์อะไร ถ้าพูดจะไม่ได้ เป็นเคลสห้ามพูดก่อน มันโหดเหมือนกัน สำหรับหนูอยากมั่นใจในตัวเองมากขึ้นปีนี้ค่ะหนูรู้สึกว่าบางครั้งหนูไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแบบว่า ปีนี้อยากชมตัวเองมากขึ้น แบบอยากรู้สึกว่าโอเคแบบว่าเขาเก่งจริงๆนะคนนี้อะไรแบบนี้แบบเลิกด้อยค่าตัวเองอะไรแบบนี้ใช่แล้วก็อยากแบบนอกจากเลิกด้อยค่าตัวเองแล้วก็อยากแบบพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นอีกในหลายๆด้านใช่ค่ะ หนูเก่งจะตายไม่รู้จะมี โอ้จริงๆชีวิตมันเต็มที่มากแล้วแหละนะปีนี้ก็ตัวดึงเสียงต่ำทำไม ให้มันนอน เข้าบทจริงจัง ครับก่อน ปีนี้อยู่นี่ ปีจริงก็แฮปปี้มากสูงไปอ๋อสูงไปปีแล้วก็เต็มที่มากนะปีนี้ก็อยากทำทุกอย่างให้เต็มที่มากขึ้นไปอีกแล้วก็อยากข้ามผ่านทุกๆอย่างไปได้โดยเฉพาะแบบกับตัวเองอะไรเงี้ย
กับทุกงานที่ทำเพราะว่ามันเหมือนทุกๆวันมันก็แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันก็จะมีบางครั้งที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นงานแบบเดิมๆแต่ว่าทำไงให้มันแบบยัง get fresh อยู่เสมอเป็นเรื่องที่แบบต้องทำอยู่เรื่อยๆปีนี้ก็อยากจะจัดการมันให้ได้ให้เร็วขึ้นแล้วก็ก็เอาเป็นว่าขอให้ยังรู้สึกเฟรชอยู่เหมือนเดิมในทุกๆงานทุกสิ่งที่ทำในปี 2026 นี้ครับผมทีทุกคนก็บอกโกกันมาหมดแล้วทั้งปี 2026 ที่เขาอยากจะเดินไปแล้วก็แฟนๆล่ะมีโกอะไรในปี 2026 ก็สามารถแชร์กันได้พิมพ์คอมเมนต์กันได้แล้วก็ขอให้ไม่ว่าจะมีโกอะไรก็ตามขอให้ทุกๆวันมีความสุขแล้วก็ enjoy แล้วก็ช่างแม่งแล้วอยู่ปัจจุบันแล้วก็ go for it ทุกท่านขอบคุณมากๆที่ติดตามพวกเราผมพูดก่อนเลยซึ้งใจที่ได้เจอเพื่อนคนนี้ครับเพราะว่ามีอายุเท่ากันก็มีแค่ไม่กี่คนเองที่คุยด้วยแบบรุ่นเดียวกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยก็ถ้าแบบบางทีลองคิดดูว่าถ้าไม่มีบัมก็แบบโอ้โหเหงาแน่เลยในการทำงานคงเหงาแบบจะเล่นกับใครดีวะอะไรเงี้ยแบบอันนี้ผมไปเล่นบางทีมันก็เล่นกับผมตลอดอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ใช่มันแบบเป็นเพื่อนที่คุยด้วยได้ตลอดจริงๆไม่เหงาชวนไปไหนก็ไปเที่ยวไหนก็ไปอะไรเงี้ยครับสนิทกับบัมครับข้อดีก็พูดเยอะเล่นด้วยได้ใช่ทำอะไรก็ทำมาถึงแล้วก็เป็นคนตั้งใจทำงานมากๆเลยครับแล้วก็เวลาเพื่อนได้กินข้อดีจริงๆเนี่ยแหละ เวลาผมเนี่ยบางทีผมนอกรู้นอกทางก็มีเพื่อนผมนะครับคอยเตือนสติถ้าผมไม่มีเพื่อนผมก็อาจจะไม่มีผมในวันนี้มันคือเพื่อนผมมันเป็นมันแลนดิ้งสวยว่ะในบางทีเป็นเหมือนมีเสียงกระซิบข้างหูกูว่าคมมากคมบางทีเป็นเหมือนคนที่คอยฉุดรั้งอะไรไม่ดีในตัวผมคอยเรียนรู้กันว่าเนี่ยผมอยากตั้งใจทำงานแบบเพื่อนบ้างก็ดูข้อดีของเพื่อนต้องขอบคุณบัมที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งที่ดีมากครับขอบคุณดีแบบนี้ต่อไปครับตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มพูดเยอะเฮฮามากขึ้นเปลี่ยนไปจากเดิมตอนแรกนู่นเลยนะตอนแรกแบบไม่คุยกับใครตอนแรกผมก็ไม่ค่อยคุยกับใครก็เลยไม่ค่อยคุยกับมันพอตอนนี้มันมาคุยเยอะแล้วผมก็คุยเยอะตามแต่ก็ฝากไว้ว่าแบบไม่ต้องมาเปลี่ยนตัวเองให้ใครเป็นที่เป็นธรรมชาติของตัวเองแต่ถ้าอันไหนดีก็ไปแบบนั้นแต่ไม่ต้องไปฝืนก็ปล่อยตามธรรมชาติไปไม่ต้องรู้สึกว่ากูจะเป็นแบบนี้เพื่ออะไรแบบนั้นแต่แค่รู้สึกว่าเราเป็นแบบนี้เพื่อเรามีความสุขโอเคแค่นั้นพอเข้าใจตบมือแล้วมั้งอย่างเงี้ยโอ้ก็คือมันซีเดย์อยู่แล้วเนาะซีเดย์เราแบบซีเดย์ใช่กูโคตรแบบอันนี้ไม่ได้จินนะคือแบบกูรักมึงไหวเนี่ยใช่รักมึงจัดเลยรู้สึกว่าแบบคือบางทีแบบยังไม่ได้พูดอะไรมองตามแบบรู้ว่าสองคนไม่แบบคิดอะไรอยู่ใช่บางทีมันแบบคือเราไม่สนิทกันมากก็เหมือนที่มันพูดแหละตอนแรกผมก็ไม่อยากคุยมันหรอกคือครั้งแรกภาพจำที่ผมเจอมันคือมันแบบใส่หูฟังนอนอยู่ใต้โต๊ะอะไรเงี้ยผมว่าไอ้นี่แม่งแบบนี่มันคนแบบยังไงวะมันโตมาสังคมแบบไหนวะแต่ว่าพอแบบได้ทำงานด้วยกันอะไรมันก็แบบเราได้คุยกันก็รู้สึกไอ้นี่แม่งโตมาเหมือนกับเราเลยแม่งเสพสื่อคล้ายกับเราเลยเวลาผมพูดอะไรแม่งเก็ตทุกอย่างใช่อะไรใช่ก็เลยแบบมันคือพาร์ทเนอร์ที่ดีมากเวลาแบบมีงานแล้วมีชื่อมันอยู่ในงานที่ผมไปด้วยเนี่ยผมจะรู้สึกว่าวันนี้แบบอย่างน้อยก็มีคนมึนมากกูไม่ได้มึนรู้สึกเวลามีชื่อมันก็ดีว่ะวันนี้ก็ทำให้ทำงานสบายขึ้นใช่เอาจริงแบบเหมือนไม่ได้ทำงานด้วยกันเหมือนแบบมันเป็นก็เพื่อนเล่นเหมือนมันเล่นด้วยกันมากกว่าเวลาทำงานนี้อันนี้มึงมาคุยกันมึงแม่งรู้ว่าตัวเองเป็นไรรู้สไตล์ของตัวเองรู้ว่ามึงชอบอะไรไม่ชอบอะไรคือมันอ่ะเป็นคนที่จริงใจมากสนิทกันมาจริงๆแม่งเป็นคนแบบไม่กักอ่ะคือไอ้นี่แม่งจะแบบไม่นินทารับหลังแน่ๆเพราะว่ามันรู้ได้ไงไม่นินทาแต่ว่าสวยแล้วในความคิดกูในความคิดกูแบบไอ้นี่เอาจริงมันคบได้เว้ยอันนี้ใส่ดี
ก็อยากให้มึงแบบมีความสุขกับชีวิตมึงมากไม่ว่ามึงจะอยู่แบบมุมไหนของโลกก็ขอให้มีคนรักมึงมากๆแล้วขอให้มึงมีความสุขตลอดชีวิต แล้วก็หมาแมวก็มีความสุข โอเคเพื่อน แค่นั้นไม่ต้องเราแบบโอ้เดินเดินป่าอะไรด้วยกันได้เพื่อน ผมกับฟวยก็เอาจริงแบบเรารู้จักกันแบบนานมากตั้งแต่แบบ TSC อย่างเงี้ยคือเราแบบผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆทั้งแบบหลายสถานการณ์อะที่แบบที่ผ่านด้วยกันมาย้อนมาตอนนั้นก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่เลือกพี่ แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันมาตลอดอะไรเงี้ยอยากจะบอกว่าตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนเนี้ยฟวยยังเป็นเหมือนเดิมตลอดยังเป็นเด็กที่น่ารักยังเป็นเด็กที่แบบตั้งใจแล้วก็แบบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอาจจะมีบางครั้งที่แบบฟวยแบบกดดันตัวเองหรือว่าเครียดคือถึงแม้ว่าฟวยจะไม่ได้บอกผมก็แบบรู้สึกได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คุยกันอย่างเงี้ยคือก็อยากจะบอกฟวยว่าแบบอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป เพราะว่าอยากให้บอกตัวเองทุกวันว่าเก่งมากๆแล้วเก่งแบบคือด้วยวัยที่แบบห่างกันอย่างเงี้ยแล้วแบบฟวยเด็กกับผมเยอะคือน้องเป็นทั้งครูเป็นทั้งพี่แบบให้คำปรึกษากับผมเยอะมากๆเราแบบแชร์เรื่องอะไรหลายๆอย่างคือไม่ต้องกดดันตัวเองคือบอกกับตัวเองเก่งมากถ้าจะฝากอย่ากดดันตัวเองอย่าเครียดเป็นเด็กดีของมีแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำมีความสุขกับทุกๆวันประมาณนี้ครับ ผมไม่เคยรู้สึกว่าผมเป็นน้องชายใครอ่ะผมเพิ่งมีน้องเพิ่งเป็นแบบพี่ชายคนได้ไม่นานอย่างเงี้ยแล้วก็เจก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมมีพี่ชายเพราะว่าตัวผมเองก็มีแต่น้องชายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าการที่แบบว่าเราจะมีพี่ชายคนหนึ่งในชีวิตเนี่ยมันจะเป็นยังไงพี่เจก็เป็นคนที่ทำให้ผมแบบรู้สึกได้ว่านี่แหละพี่ชายที่เรามีอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งที่ผ่านมาตลอดไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่ TSC จนถึงปัจจุบันเนี่ยพี่เจก็ยังเป็นคนเดิมที่ผมไว้ใจมากๆแล้วก็เป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องแบบแค่เล่นๆในชีวิตอะผมรู้สึกว่าพี่เจเป็นคนที่ผมไว้ใจแล้วก็สบายใจกับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรก็ตามอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ากับพี่เจเองอะผมไม่มีความลับด้วยซ้ำอะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรแต่มันแค่รู้สึกว่าก็นี่พี่เราอะเราก็บอกได้ทุกอย่างเป็นคนที่ให้คำปรึกษาทุกอย่างกับชีวิตผมเยอะมากๆสอนผมตลอดไม่ว่าจะเป็นทั้งการใช้ชีวิตทั้งความคิดในการแบบตัดสินใจบางอย่างกับตัวเองหรืออะไรเงี้ยหลายๆมุมมองก็อยากจะขอบคุณพี่เจในสิ่งนี้ที่ทำให้ผมได้คิดได้ในบางเรื่องแล้วก็ได้โตในแบบที่เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นเรื่อยๆในทุกวันอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากจะบอกพี่เจก็คือพี่เจเก่งมากเลยพี่เป็นคนที่แบบมีแพชชั่นสูงอะไม่ว่าจะเป็นด้านอะไรก็ตามไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงแต่ไม่ว่าพี่อยากจะทำอะไรอะผมมั่นใจว่าพี่ทำได้เลยแล้วแบบถ้าสมมติวันหนึ่งเราอาจจะไม่ทำงานด้วยกันหรือวันหนึ่งเราอาจจะแบบ ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันอะไรเงี้ยไม่ได้เจอกันแล้วอะอยากจะบอกพี่ว่าผมก็ยังเป็นน้องชายที่พี่สามารถทักมาคุยได้ทักมาบอกได้ทุกอย่างหรือแบบแค่อยากคุยอะไรก็ผมพร้อมที่จะคุยด้วยตลอดเอาว่าเจไม่ใช่ความสี่ก็เอื้อมโอ้เดี๋ยวตั้งใจจะได้ขัดเจไม่มีอะไรทำไม่ได้ JFC อยู่แค่เอื้อม แล้วก็เดี๋ยวพูดถึง QP ก่อน ก็รู้สึกแบบสิ่งที่ชอบเลยของ QP คือ QP เป็นคนที่ตั้งใจมากๆแบบเวลาอยู่ด้วยแล้วมันจะได้รังสีความตั้งใจแบบกระทบมาก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนตอนเขาดาวที่แบบเขาดาวปีที่แล้วที่เจอกันแล้วก็แบบว่าได้ซ้อมเต้นด้วยกันก็คือรู้เลยว่า QP ตั้งใจมากเหมือนบางครั้งหนูแบบนั่งพักอยู่ QP ก็แบบรีพีทท่าซ้ำๆแบบหนูเห็นว่าตั้งใจมันเลยทำให้แบบคนที่ร่วมงานด้วยอ่ะแบบหนูอ่ะที่แบบเต้นเพลงเดียวกันอ่ะก็รู้สึกว่าแบบอยากจะแบบทำโชว์นี้ให้มันดีแบบอย่างที่ QP ตั้งใจก็เป็นแบบสิ่งที่ชอบในตัว QP แบบเขาเป็นคนตั้งใจมากๆถึงพี่ปีเตอร์ก็คือโชว์การละครั้งหนึ่งหนูรู้สึกว่ามันจะออกมาแบบสมบูรณ์ไม่ได้เลยถ้าแบบมันไม่มีแบบทั้งคู่หมายถึงว่าถ้า
ถ้าหนูแบบว่าตั้งใจแต่พี่ปีเตอร์ไม่ตั้งใจมันก็ออกมาเป็นโชว์ที่ดีไม่ได้ หรือถ้าพี่ปีเตอร์ตั้งใจคนเดียวแล้วหนูแบบสเปซสปะมันก็ออกมาเป็นโชว์ที่ดีไม่ได้ แล้วก็แบบพอเราสองคนมาซ้อมด้วยกันแล้วเหมือนแบบผลักดันกันไปเรื่อยๆมันเลยทำให้แบบโชว์นี้มันออกมาแบบสำหรับตัวหนูรู้สึกว่ามันออกมาดี แล้วก็มันทำให้ไม่ใช่แค่ดีในแบบปลายทางของมันแต่ระหว่างทางพอแบบได้ซ้อมกับพี่ปีเตอร์มันก็ทำให้ระหว่างทางมันเป็นสิ่งที่น่าจดจำมากขึ้นเหมือนกันใช่ งั้นผมขอพูดถึงพี่ปีเตอร์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยเรียนการแสดงกับพี่ปีเตอร์มาสักประมาณ 2-3 ครั้งเนอะเราก็ได้เห็นอะไรพร้อมๆกันบ้างใช่ แต่ว่าพอผ่านไปประมาณสักช่วงหลังผมได้เห็นพี่ปีเตอร์เล่นในเรื่องชาย ตอนที่ผมได้เห็นครั้งแรกผมรู้เลยว่าเขามีความพยายามมากแล้วความตั้งใจจริงๆในการที่จะทำให้ acting เนี่ยออกมาดีซึ่งเบื้องหลังตรงนั้นมันแสดงให้เห็นถึงว่าเขามีแบบ perseverance ตรงนั้นมากแล้วก็จริงใจที่จะทำตรงนั้นด้วยมันเลยให้ความรู้สึกนึงผมว่าเราก็อยากมีความรู้สึกนั้นบ้างครับใช่มันเป็นภาพจำที่ดีครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือสิ่งที่เขา acting ออกมาจากเรื่องชายนี่แหละแล้วก็มาที่สีน้ำนะครับสีน้ำเนี่ยสิ่งที่ผมชอบในตัวสีน้ำเลยนะคือสีน้ำเป็นคนที่สมาธิดีมากใจนิ่งมากอันนี้เรื่องจริงสีน้ำนี่เรื่องจริงคือผมรู้สึกว่าเวลาทำงานด้วยจะซ้อมเต้นหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสีน้ำจะดูใจเย็นแล้วคือมันให้ความรู้สึกผมว่าผมสามารถพึ่งพาเขาได้ในการทำงานทุกๆครั้งโดยที่แบบผมเองก็อาจจะมีแบบแพนิคเล็กน้อยแต่เราไม่ได้แสดงออกสีน้ำก็อาจจะแบบมีแพนิคบ้างแต่ว่าสีน้ำก็สามารถคีปแบบความสมูทของอารมณ์ตรงนี้ได้สามารถควบคุมทุกอย่างได้ด้วยสมาธิของตัวสีน้ำเองซึ่งผมทึ่งกับตรงนี้มากนะใช่ว่างๆก็ไปเต้นด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากครับผมไม่ได้เจอ QB บ่อยนะเจอแค่ระหว่างเรียน acting class แต่ก็ผมเห็นในความตั้งใจความพยายามของน้องเขาคือน้องก็ชอบถามคำถามตลอดเลยเวลาอยู่ในคลาสแล้วก็แค่บอกแบบก็แบบดูเป็นเด็กดีดูแบบเป็นเด็กดีมากๆเลยแล้วก็แบบแค่บอกว่าแบบสู้ต่อไปพยายามต่อไปสักวันหนึ่งแล้วก็โอกาสมันก็จะมาอยู่แล้วอย่าหยุดพยายามสีน้ำหรอจริงๆผมเห็นสีน้ำเป็นเหมือนน้องสาวผมนะมีน้องสาวคนหนึ่งเด็กกว่าผม10 ปีผมก็ทุกครั้งที่ผมเห็นสีน้ำผมก็นึกถึงน้องสาวผมที่ไม่เจอมานานมากแล้วตอนถ่ายชายผมก็เห็นความพยายามของน้องเขามากบางทีผมก็จะไปอ่านโจโนของเขาไปอ่านหนังสือของเขาแต่ขออ่านนะแล้วก็จะเห็นวิธีการจดโน้ตอะไรในซีนอารมณ์ต่างๆมันมีหลายๆซีนที่เราเล่นด้วยกันแล้วผมพูดได้เลยว่าผมรู้สึกจริงมันไม่ได้เป็นการแสดงหรือว่าแบบต้องรู้สึกแบบนี้กับน้องนะไม่คือแบบผมแค่อยู่กับตรงนั้นแค่มองตาเขาแล้วผมเห็นแบบตัวละครนั้นได้ชัดเจนมากเลยบอกน้องเป็นคนที่เก่งจากแบบเป็นคนที่เก่งแล้วก็พยายามเยอะมากแล้วแบบอย่าด้อยค่าตัวเองแบบเราทำได้มันอย่าแบบคนอื่นจะพูดยังไงก็ได้แต่ตัวเองสำคัญสุดแบบว่าเราคิดยังไงกับตัวเองนะการละครั้งหนึ่งอันนั้นพี่บอกได้เลยว่าหลังจากที่แสดงพี่เดินออกไปพี่ร้องไห้เลยนะเพราะว่าหนูเล่นดีมากแล้วก็รับส่งอารมณ์กันครับมันจริงใจเก็บพาร์ทนั้นไว้ครับทุกครั้งที่ผมเจอพี่หรือว่าแบบผมมีความรู้สึกว่าผมสามารถคุยกับพี่ได้ทุกเรื่องเลยสามารถแบบบอกอะไรก็ได้คุยอะไรกับพี่ก็ได้เพราะว่าเวลาที่คุยกับพี่เป็นคนที่แบบเขินคนชมเขินชมเขินเหมือนพี่เป็นคนที่แบบยังไงเหมือนพี่เข้าใจความรู้สึกคนอื่นดีพี่แบบสำหรับผมว่าพี่เป็นคนที่มีเซนส์ว่าแบบคนนี้เขาไม่โอเคหรืออะไรยังไงถ้าพี่เห็นอย่างนั้นน่ะพี่จะเดินเข้าไปแล้วก็ไปทำให้โอเคคุยให้มันแบบดีขึ้นซึ่งผมก็เจอกับตัวมาแล้วว่าแบบผ
ผมไม่ได้บอกใครนะว่าแบบเจออะไรมาอะไรยังไงเงี้ยพี่ก็แบบเดินเข้ามาคุยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือบางทีที่เรากลับบ้านด้วยกันอย่างนี้ผมก็คุยกับพี่แล้วรู้สึกดี ก็อยากขอบคุณพี่ที่แบบคอยช่วยเหลือคอยแบบให้คำแนะนำอะไรอย่างนี้ฮะแล้วก็ถ้าอยากจะฝากก็คือจริงๆแล้วอ่ะผมก็เข้าใจว่าทุกคนก็มีปัญหาของแต่ละคนพี่มันแบบแต่ถ้าวันไหนพี่มีปัญหาพี่ช่วยผมมาเยอะละพี่บอกผมก็ได้ผมก็ช่วยพี่เหมือนกันผมก็ยังอยู่ตรงนี้พี่สำหรับผมนะผมว่าเจษนี่เป็นคนที่ถ้าเจอตั้งแต่แรกเลยสมัยที3-4 ปีแล้วนี่เจษนี่เป็นน้องคนหนึ่งที่น่ารักจริงใจเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้แล้วเขาเป็นยังไงมาตั้งแต่วันนู้นอ่ะวันนี้แม่งก็แม่งยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะก็ยังเป็นเจษคนเดิมอ่ะมึงพูดกับกูว่ามึงมาคุยกับกูแล้วกูสบายใจมึงก็เป็นแบบนั้นสำหรับกูเช่นกันว่ากูคุยกับมึงได้ทุกเรื่องแล้วกูรู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับมึงทุกครั้งมันหาได้ยากจากคนเรานึกออกปะเราไม่รู้หรอกว่ามองหน้ามึงจริงใจหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่มันสัมผัสได้ก็คือที่รู้จักกันมา 2-3 ปีเจษเป็นคนที่จริงใจแล้วก็รักพี่รักน้องรักเพื่อนชอบเทคแคร์เพื่อนจนบางทีก็ไม่รู้ว่าเจษแม่งจริงๆแม่งคิดอะไรอยู่วะก็ไม่เคยเห็นมุมมันในแบบในเวที่แบบคิดมากหรือว่าเครียดอะไรเท่าไหร่อยากให้ทุกสิ่งที่เจษทำหรือว่าทุกสิ่งที่มึงปรารถนาอยากประสบความสำเร็จอยากจริงจังอยากลองทำไปเลยมันไม่มีอะไรผิดเราได้ลองเราได้รู้ว่าเราชอบไม่ชอบเราได้ลองเราได้รู้ว่าเราจะไปถึงที่เราคิดหรือเปล่ามันเป็นจิตวิญญาณหรือว่ามันเป็นความสุขของเราหรือเปล่าทุกอย่างมันลองได้หมดทุกอย่างมันทำได้หมดมันอยู่ที่เราตัวเราอยากให้มึงมีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆอย่างที่มึงทำแบบจริงๆเลยครับน้องชายครับก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานยูโรขอบคุณยูโรจริงๆที่ทำให้พี่รู้สึกสบายและปลอดภัยเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับพี่คือผมบอกเลยว่าผมขึ้นเวทีหรือว่าทำงานกับยูโรไปงานไหนก็ตามเวลามียูโรอยู่ข้างๆผมรู้สึกสบายใจผมรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ตัวคนเดียวเราไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วเขาก็เป็นคนสบายเขาเป็นคนแบบมี energy ที่บวกอยู่แล้วนะครับทำให้ผมรู้สึกสบายขึ้นด้วยความที่ว่าเราอาจจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างเมื่อก่อนก็เป็นคนเกรงๆนะครับคือยูโรก็สอนให้ผมรู้จักความสบายในหลายๆอย่างรู้จักการอยู่กับปัจจุบันมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนี่ก็เป็นข้อดีของยูโรมากๆที่ตัวผมเองผมจะเป็นคนที่คิดถึงอนาคตเยอะได้รู้จักยูโรในมุมนี้ก็รู้สึกว่าเราเคี่ยนตีตัวเองเยอะไปหรือเปล่าเราน่าจะแบบสนุกกับทุกๆวันของเราได้เห็นน้องเป็นตัวอย่างถึงเขาจะอายุน้อยกว่าเราแต่เขาเป็นเหมือนครูผมนะทำให้เราเห็นว่าเราจริงๆเราก็แค่สนุกตรงนี้ก็ได้นะครับก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกันแล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากให้กับยูโรขอให้ยูโรเป็นเด็กที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จกับทุกงานที่อยากทำอีกอย่างหนึ่งก็อย่าคิดตีตัวเองเช่นกันคือตัวเขาอะถึงแม้ว่าทุกคนจะเห็นว่าเขาอะอยู่กับปัจจุบันสูงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็มีความคาดหวังสิ่งที่อยากจะฝากเนี่ยก็อย่าให้ความคาดหวังมันทำให้ยูโรทุกข์แต่จงศรัทธาว่าสิ่งที่ยูโรต้องการเดี๋ยวมันถึงอยู่แล้วแหละยังไงก็ถึงครับสู้ๆนะครับน้องโอ้โหหล่อมากๆต้องมาเห็นมุมเนี้ยโอ้โหยังหล่อเลยวัวโปหนึ่งสนคนที่2แหละมุมเนี้ยโอ้โห พูดตรงก็รู้จักกันมายาวนานมากเลยถ้านับก็300 กว่าวันแล้วที่ได้รู้จักกันได้ร่วมงานกันได้มาร่วมทำสิ่งต่างๆด้วยกันนะครับก็ดีใจมากๆเลยก็อย่างที่บอกเองพี่สนบอกว่าเรามีความต่างกันอยู่พอสมควรในเรื่องของความคิดในเรื่องของหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะความรู้สึกข้างในความคิดข้างในอุดมการณ์ต่างๆนานาซึ่งมันต่างกันแต่พอมันต่างกันเนี่ยเราต่างเอาข้อดีของกันและกันมาช่วยพยุงกันไปในทางที่ดีกว่าซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมก็รู้สึกขอบคุณมากที่เป็นพี่สนครับก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานครับขอบคุณครับฝากอะไรบ้างนะฝากด้วยเหรอผมชอบพูดสั้นๆผมพูดเยอะไม่เป็นฝากว่าก็ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆกับการทำงานนะครับก็อยากทำอะไรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจหรือว่าในเรื่องของการแสดงที่พี่อยากทำก็
ขอให้เป็นไปตามเป้าเป็นไปตามที่พี่หวังในทุกๆเรื่องครับ ธุรกิจพี่ชื่ออะไรนะ ไม่รู้วันนี้ไปบอกถามไม่ขายของ ขอบคุณครับน้อง โคตรเจ๋งปัดตะกร้าอย่างเดียวเลย จริงๆผมก็สบายใจที่จะทำงานร่วมกับพี่เจตเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นคนที่พอมันเป็นเรื่องงานก็ซีเรียสทำงานเป็นผมไม่ชอบคนที่แบบว่าแบบทำงานเราทำให้แบบคนอื่นเดือดร้อนก็เป็นคนรับผิดชอบอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี รู้สึกว่าเป็นคนที่พยายามคีป energy แบบไม่ซีเรียสมากก็กวนตีนบ้างชมอันนี้ชม ถ้า energy มันซีเรียสเกินไปอย่างเช่นแบบผมมันเป็น energy แบบซีเรียสแล้วก็พี่ก็ซีเรียสเหมือนกันมันเหมือนมันจะดึงกันลงไปแต่ถ้าแบบมีคนนึงแบบว่าก็กวนตีนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ดีมันจะได้แบบว่าแบบไม่จมทั้งคู่ก็ appreciate ที่พี่ตั้งใจในแบบว่าใน work การเป็นนักแสดงไม่ได้แบบว่าแบบมาเพื่อแค่แบบส่งแบบเรามี passion ในการแสดงด้วยกัน so that's what I like สำหรับผมว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าแบบเอาแต่ความจริงเลยนะก็คือก่อนหน้านี้ไบเบิลไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วก็สิ่งที่ไบเบิลเปลี่ยนไปแล้วว่ามันเป็นในทางที่ดีขึ้นคือไม่ใช่ว่าเบิ้ลเป็นคนไม่ดีมาก่อนแต่ว่าหมายถึงว่าเราว่าเขาสบายใจขึ้นไม่ใช่เพราะผมคนเดียวเพราะว่าทุกๆอย่างมันทำให้เขามั่นใจขึ้นและทำให้เขามีความสุขมากขึ้นซึ่งถ้าผมเป็นหนึ่งในกลไกนั้นผมรู้สึกว่าผมได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งดีๆให้รุ่นน้องคนหนึ่งในวงการซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าเราก็มีประโยชน์แล้วเราก็มีค่ากับใครสักคนหนึ่งมันก็รู้สึกดีเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่เบิ้ลเปิดรับทุกอย่างที่ผมพูดหรือว่าบางทีแบบขอคำแนะนำผมแนะนำไปเบิ้ลก็ฟังอะไรเงี้ยก็งั้นผมฝากเลยแล้วกันก็ขอให้ด้วยทุกวันนี้บางทีหลายๆอย่างมันทำให้ความต้องการเรามันไม่สามารถได้พัฒนามันขนาดนั้นก็อยากจะให้เบิ้ลได้โอกาสต่างๆที่มันหลากหลายมากกว่านี้อยากให้เบิ้ลได้ทำงานที่ตัวเองอยากทำที่ตัวเองอยากได้อยากให้เบิ้ลยิ่งสามารถทำงานที่ตัวเองอยากทำและสามารถเลือกงานที่ตัวเองอยากทำได้เร็วแค่ไหนเราจะยิ่งมีความสุขกับการทำงานแค่นั้นก็ขอให้เป็นเส้นทางที่มีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันในวงการบันเทิงครับผมไม่ฝากเรื่องตีกอล์ฟอะครับเนี่ยเดี๋ยวผมฝากสิ่งที่ผมฝากให้พี่เจตจริงๆมันไม่ได้มีเยอะหรอกเพราะว่าจากที่ผมเห็นพี่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าพี่คุ้มแท้ใช้ชีวิตในเวที่พี่ต้องการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็ขอให้พี่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปแล้วแบบว่าโฮความเหมือนเป็น freedom of choice freedom ที่จะแบบว่าทำในสิ่งที่เราอยากทำต่อไปแล้วขอให้พี่แบบมีความสุขกับการที่ได้แบบว่าเนี่ยช่วงนี้พี่อินกับกอล์ฟก็ขอให้ได้แบบว่าขอให้ได้ทำแบบในสิ่งนี้ไปเรื่อยๆเพราะรู้ว่ามันการที่เราหาอะไรที่แบบว่ามันทำให้เราแบบมีความสุขไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนมันสำคัญมากก็เลยอยากให้พี่แบบว่าได้แบบว่า pursue passion นี้ต่อไปแล้วรวมถึงงานก็ขอให้ได้แบบว่า keep exploring แบบทุกอย่างของเราแม้ว่าเราจะอยู่ในวงการนานขนาดไหนมันไม่ได้มันมีสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ใช่ยังไม่รู้ไม่เจอก็อยากให้พี่ได้เจอแบบว่าอะไรใหม่ๆที่จะช่วยให้พัฒนาตัวเองหรือว่าจะช่วยให้แบบสนุกกับมันเหมือนกันก็สุดท้ายนี้ขอให้เราสองคนได้รับโอกาสที่หลากหลายแล้วก็ไม่ถูกปิดกั้นจากอะไรเลยครับผมแล้วก็ขอให้สักวันหนึ่งแฮนดิแคปเป็นบวกสัก2แล้วกัน that's really good score กลับไปคุยที่บ้านนะครับ ครับผมเบ้าใครเริ่มก่อนนี่อาโปแปลว่าอิสระครับอาโปก็เป็นอย่างนี้แหละครับตั้งแต่วันแรกเลยที่มีโอกาสได้ทำงานแบบจริงจังก็คือตอนกินพอสเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่โปแปลว่าอิสระที่คาดเดาไม่ได้มีคาแรคเตอร์ที่เขาเรียกว่ามีความยูนิคของความคิดและความเชื่อสูงมากมันเป็นข้อดีนะมันเป็นข้อดีสำหรับพี่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้พี่ต้องจัดการกับการเอาตัวเองอยู่ในเซฟโซนหรือนอกเซฟโซนคือมันเดาไม่ได้เลยว่าวันนี้ตัวกูจะไปอยู่ตรงไหนของเซฟโซนมันจะมีอะไรโผล่มา
แปลกๆที่เราต้องรับมือหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นข้อดีไงเพราะว่ามันทำให้ตัวเราพัฒนาไปในเวที่แบบไม่ถูก expect มาก่อนไม่งั้นทุกอย่างมันก็อาจจะจืดชืดหรือว่าทุกอย่างอาจจะน่าเบื่อในเวของการทำงานจริงๆโปเป็นคนที่เขาชอบแชร์อะไรที่ว่าสิ่งที่เขาคิดว่าดีให้คนข้างๆอยู่แล้วหมายถึงถ้าใครมีโอกาสเนี่ยหรือคนที่ดูอยู่มีโอกาสได้คุยกับเขาจริงๆอ่ะเขาจะแชร์อย่างนั้นสิ่งไหนที่เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเขาก็จะบอกเขาจะมากระซิบมาสอนหรือเวไหนก็ตามแหละที่เขารู้สึกด้วยความห่วงใยจริงๆเรารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นไม่ชื่นชมไม่ได้เพราะเรายังรู้สึกว่าโปเป็นคนที่หล่อมากอยู่ดีในมุมเราเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกอยากชอบชมใครว่าหล่อมีไม่กี่คนหรอกที่เป็นดาราไทยที่เรารู้สึกว่าหล่อโปคือหนึ่งในนั้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเมื่อน่าจะสัก12 ปีที่แล้วนะตอนนั้นโปก็ยังไม่ใช่พระเอกด้วยแต่เราก็จำได้ว่าน้องคนนี้อยู่ช่อง3นั่นแหละแสดงว่าศีลเสมอกันในเชิงของการอยู่ในสายตากันและกันอะไรเงี้ยถามพี่ก่อนนะแล้วพี่ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะคือมันเคยพูดเรื่องพวกนี้หลายครั้งนั่นแหละแต่สิ่งที่อยากฝากดีกว่าถ้าเป็นสิ่งที่อยากฝากคือรู้สึกว่าโปน่าจะได้เรารู้สึกว่าอยากให้โปไปในที่ที่โปอยากไปได้สุดโต่งสุดติ่งนี้มากกว่าเพราะว่ามันคงน่าเสียดายถ้าคนที่มีความตั้งใจแล้วก็มีพรสวรรค์และมีความยูนิคทางความคิดเนี่ยเขาไม่ได้ไปในเวที่เขาควรจะไปเรารู้สึกเป็นอย่างนั้นก็ขอให้โปได้มีโอกาสได้ไปสุดทางเท่าที่ชีวิตนี้โปจะมีโอกาสซึ่งพี่ก็ไม่รู้ตรงไหนแต่ว่าสุดท้ายที่พี่เคยบอกไปตั้งแต่วูดดี้แหละว่าไม่ว่ามันจะไปถึงตรงนั้นแล้วมันจะ falling down ลงมาด้วย somehow ยังไงก็ตามเนี่ยพี่ก็ยังอยู่ที่เดิมพี่ก็เป็นคนเดิม support เหมือนเดิมครับประมาณนี้มันคงไม่ falling down หรอกมั้งอย่างเงี้ยโปว่าโปโชคดีในการทำงานคือตั้งแต่แบบโปทำงานมาคือตามคอนเซปต์แล้วอ่ะการที่มันทำงานมันต้องมีคู่กันไม่ว่าจะชายหญิงชายหญิงใดๆก็ตามอ่ะผมก็จะตั้งคำถามกับตัวเองว่าแล้วใครวะที่แบบเขาจะเหมาะกับการที่ทำงานร่วมกับเราเอาจริงแต่ก่อนก็นึกไม่ออกนะเพราะโปแค่รู้สึกว่าโปไม่อินกับการที่เหมือนแสดงตลอดเวลาแบบว่าทั้งอยู่ในจอและชีวิตส่วนตัวมันต้องแบบว่ามีความใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องทั้งที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเลิกคิดเรื่องนั้นไปก็โฟกัสแค่การแสดงแต่พอวันหนึ่งที่แบบมีโอกาสได้มาเล่นคินพอชแล้วได้เจอพี่ไมค์โบก็รู้สึกว่าโปโชคดีเพราะว่าเขาเป็นขั้วตรงข้ามของโปตัวโปเองอะโปก็ยังคาดเดาตัวเองไม่ได้เลยคือโปแบบว่ามันขึ้นอยู่กับฟ้าฝนลมแดดของแต่ละวันของแต่ละวินาทีชั่วโมงอะแล้วพี่ไมค์ก็เป็นคนที่โชคดีคนนั้นที่เขาเป็นคนที่เขามีความสม่ำเสมอเขามีความconsistency สูงมากเวลาเขาทำอะไรมันเลยเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกันที่มาสอนโปอยู่ตลอดเวลาสมมติว่าโปทำงานอะไรสักงานอะโปจะดูว่างานเนี้ยมันเขาจะสื่อสารอะไรเหมาะกับอะไรโปก็จะปรับเปลี่ยนหน้างานแต่พี่ไมค์อะเขาเป็นคนที่มีความเสถียรนะว่าแพทเทิร์นในการทำงานเป็น1 2 3 4นะของโปจะแบบ8 7 4 1เงี้ยโปจะเรียนไปแต่พี่ไมค์คือพอเขามาซัพพอร์ตตรงเนี้ยคือมันให้โปได้เรียนรู้มันทำให้โปได้แบบโปยังมีเวของโปที่แบบกระโดดไป8 7แต่ว่าโปรู้ว่า1 2 3คืออะไรไม่ใช่แบบจู่ๆกระโดดไปเลยอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็เรียนรู้กันนะมันเลยทำให้ไอความสม่ำเสมอของเขาเนี่ยมันก็สอนโปในความคามหรือว่าความใจเย็นมันทำให้โปได้เรียนรู้ก็โชคดีก็ appreciate ตรงนั้นเพราะโปว่าโปเป็นคนแบบดื้อสุดๆแต่พี่มายเป็นคนแบบเขาก็ยิ้มนะคือเขาก็แบบพยายามเข้าใจแล้วก็เอ็นดูโปจริงๆโปก็ขอบคุณมากนะโปแบบโชคดีไม่งั้นแบบคือถ้าเหมือนกันนะหรือแบบตรงข้ามกันแบบสุดๆอะมันคงแบบตายแน่ๆแล้วพอมันเป็นขั้วตรงข้ามที่แบบซัพพอร์ตกันมันเลยทำให้โปได้เรียนรู้โปก็โตขึ้นมากๆนะจากที่แบบได้เล่นคินพอชคือเล่นคินพอชเมื่อประมาณ2022นะประมาณจนถึงวันนี้2026โปโตขึ้นมากจริงๆกว่าที่ได้เรียนรู้อะไรคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็โชคดีที่อยู่ Beyond Cloud ที่มีทีมมีเฮดที่ดีมันก็ทำให้ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแล้วก็พี่มายเป็นคนที่ทุกครั้งที่ทำงาน
มันโปรู้สึกไม่เคยโดดเดี่ยวเลย เพราะว่าคือด้วยความที่โปเป็นคนตั้งใจอยู่แล้วอะแล้วถ้าอีกคนหนึ่งเขาไม่ตั้งใจอะมันก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมแต่ทุกครั้งพี่มายคือตั้งใจเสมอพี่มายไม่เคยรู้สึกว่า งานไหนเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่เขาเต็มที่ทุกครั้งอะแล้วก็เขาก็พยายามเฟรชทุกครั้งผมก็ชื่นชมนะคือทุกคนเขามีเป้าหมายใดๆในชีวิตมากกว่าแค่แบบสิ่งที่ทำอยู่แหละมันมีสิ่งที่อยากทำกับสิ่งที่ต้องทำนะแล้วผมก็เชื่อว่าพี่มายมีสิ่งที่อยากทำเหมือนกันผมก็อยากให้พี่มายแบบได้ทำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่เพราะวันนี้พี่มายมีสิ่งที่ต้องทำแล้วไงแล้วเขาก็เอนจอยละเขาได้รับประสบการณ์อย่างเต็มที่เขาคงการเดินทางมันคงอีกยาวไกลอ่ะทั้งโปแล้วก็มายขอให้พี่โชคดีกับทุกสิ่งที่พี่ทำที่พี่เลือกขอให้พี่ยังรักแล้วก็ศรัทธากับทุกสิ่งที่พี่ทำอยู่มันก็เรามันไกลมากคือมันก็โคตรแบบแห่งความเอ็กซ์ตร้าสุดๆไปเลยอ่ะทุกวันนี้เป็นเหมือนแบบช่วงเวลาพิเศษมากขึ้นไปเรื่อยๆมันมากคือมันบียอนกว่าจินตนาการเลยดีใจครับที่ทำงานด้วยกันHappy birthday be mine Happy birthday be mine Happy birthday Happy birthday Happy birthday be mine แบ่งมั้งนะ อยากกินเลย ขอให้กลับบ้านไปนอนพักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณครับ อายุวันนะสุขะพละ ให้คนแก่สุดในค่ายอวยพรด้วย ขอให้มีความสุขมากนะครับขอให้แข็งแรงแล้วก็ขอให้เติบโตขึ้นในทุกๆวันมีความสุขในทุกๆวันนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องสนุกกับทุกๆงานที่เราทำนะครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณ รู้สึกแก่เลย ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับสาธุเป่านะ เป่าเลย เผื่อไหนกินที่เราได้ฟังโปรของทุกคนในปี 2026 แล้วก็เราก็ได้ฟังเพื่อนร่วมงานที่พูดถึงกันและกัน แล้วก็ฝากอะไรถึงกันและกัน ในความรู้สึกที่แบบสมมติว่าถ้าเกิดวันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่เราได้เจอกัน แล้วทุกคนล่ะที่ได้ฟังไงทุกคนนึกถึงเรื่องอะไรที่อยากบอกใครสักคนบ้างไหมแล้วอยากจะเก็บเมมโมรีนี้ไว้ว่ายังไงบ้างซึ่งเราเนี่ยก็จะมีข้อความต่างๆที่จะแชร์ให้กับทุกคนเช่นกันแต่ว่าเราก็จะมีโค้ดลับนะก็ลองไปเดากันดูแล้วเดี๋ยวจะหินเอาไว้ก็ดีใจมากที่เราได้เจอกันจนถึงปี 2026 แล้วครับกับครอบครัว BN Crowd ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม ที่คอยเฝ้ามองเธอไว้ในทุกที่ได้ไปไม่ว่านานเท่าไรจะยังมีฉันอยู่เคียงข้างเธอ Oh you baby you เพราะว่าแม่งไม่มีท้องฟ้าก็คงไม่สวยเท่าไรเพราะว่าฉันที่ไม่มีเธอก็คงจะไม่ใช่ฉัน